มีอาร์สกงสีมีหมักเทคะชิงคะกระจกหมุยไตเทเลงกับปีทนกับคมมีสีโกยนู่ส่วนดันก็บันสองแก้วเทเลคนนี้ชูมุกันโรยดิ้งเทเลจีเตเทเลมายกกงค่ะ black pepper กันจกเด้งโอเคโอเลสิตีอมุยไอเชกันโรยดิ้งส่วนค่ะส่วนแล้วชีเอ๊ะมุยเราบิตุนอาร์ซาบัตจอกเลยค่ะทำมาอีกสิ่งรัสวกมีที่ได้อาการอะไรเนาะจะทำอาร์ซาที่แรงตาหนึ่งโทนนะคะที่ได้ค่ะอาร์ซาค่ะหนึ่งโทนมันจะได้กันรอยตาเนาะนี่เรื่องที่สิ่งกันอะไรนู่นนี่นั่นก็ละมันแบบโตเรียนตาติดมือตัวอันนี้มันเลยเราเติมใส่ตะกันรีวิวดันซูเขาก็เป็นไอจีเดีย looks so delicious ที่ตัวก็เห็นที่หมักเผ็ดเองน้ำจนหมักเผ็ดผมค่ะมันโรยไทยผักเด็ดไทยด้วยน้ำปลาสุนทรยามีลูกแบบสั้นเดียวโอเคเป็นสั้นเดียวดีค่ะนี่หนูใส่ไปกี่ค่ะCheers. 감사합니다. 걸려. 매장 뚫려. 핫탁엔 후이 더더. Nem 더더. Cheap wooden one. Thank you so much. Ruby's such an idiot.